This is so messy ทุกคนเหมือนแบบงานกะหลาดเซลล์หรองงมากของวางอยู่ทุกมุมห้องเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงย้ายคอนโดกันอีกแล้วค่ะเจอกันทุกรอบปีนะคะก็คือเกิดการยกย้ายอีกแล้วนะคะนินกำลังจะย้ายไปคอนโดที่ใหม่นะคะหลายๆคนที่ติดตามนินก็จะรู้ว่านินบ่นมาสักพักแล้วว่านินอยากย้ายออกจากคอนโดนี้มากๆเพราะว่ามีปัญหาจุกจิกหลายอย่างนะคะก็นั่นแหละถึงเวลาแล้วเพื่อนๆดิฉันจะได้ย้ายไปในที่ใหม่ๆ energy ใหม่ๆอีกแล้วนะคะขอบอกก่อนว่าแล้วทำไมฉันจะต้องก้มคุยด้วยวะนั่งก่อนไหมนินใช้บริการเจ้าเดิมกับทาง Good Move นะคะ Good Move เป็นบริษัทขนย้ายของย้ายบ้านย้ายคอนโดย้ายออฟฟิศคือชีขนย้ายให้ได้หมดโดยที่แบบว่าจ่ายเงินไปแล้วจบไม่ต้องทำอะไรนั่งไขว่ห้างแล้วดูพี่ๆเขาทำงานไปนะคะพี่ๆเขาจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะแล้วก็ขนย้ายแรปของอะไรต่างๆให้เราแล้วเสร็จแล้วก็จัดวางเข้าให้ที่เดิมด้วยซึ่งดีมากๆรอบที่แล้วนินก็ใช้บริการ Good Move ไปแล้วเรารู้สึกติดใจก็เลยใช้ซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะรอบนี้นินส่งของไปให้พี่ๆเขาประเมินราคานะคะทาง Good Move ก็ประเมินราคาของนินประมาณเนี้ยห้องใหม่เนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาทซึ่งราคาค่อนข้างแบบจุกนิดนึงนะคะแต่ก็คือต้องยอมเพราะว่าที่ราคามันเพิ่มมากขึ้นรอบที่แล้ว 8,000 นิดๆแต่รอบนี้ 15,000 เพราะว่านินมีเฟอร์นิเจอร์หลายชิ้นที่นินซื้อเข้ามาใหม่เช่นแบบมีชั้น2ชั้นมีโต๊ะ1มีตู้1โอ้โหแบบเยอะมากนะคะก็โอเคเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็นินรู้สึกว่าคุ้มค่าเราไม่ต้องเสียเวลาด้วยความที่ชีวิตดิฉันเป็นผู้หญิงชนีที่แบบค่อนข้างยุ่งมีงานมีการต้องทำและถ้าต้องมาเสียเวลากับการเก็บของทั้งหมดทั้งมวลอีกก็คือคงจะหมดพลังหน้าดูนะคะให้คนที่เขาเชี่ยวชาญแล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าปฏิบัติการให้เราดีกว่าแต่ก่อนที่จะให้พี่ๆ Good Move เข้ามาทำเนี่ยนินจะทำการสกรีนของทั้งหมดก่อนที่จะย้ายคอนโดไปใหม่นะคะก็คือดูแบบบางทีเราอยู่มานานอ่ะก็จะมีแบบพวกขยะพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบของซุกๆไว้ตามซอกอ่ะทุกคนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนินก็จะสกรีนของเราจะไม่เอาขยะย้ายไปคอนโดใหม่นะคะแล้วก็อย่างพวกแบบของมีค่าหรือว่าชุดชั้นในบิกินี่มาดุกปุกปิกนินก็จะเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้พี่ๆเขาก่อนนะคะพี่เขาจะได้ไม่ต้องมาแบบหยิบชุดชั้นในเราแอบเขินนิดนึงนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าที่นินจะเอาใส่บิกินี่ของนินทั้งหมดนะคะซึ่งบิกินี่นินก็สกรีนออกไปเยอะมากแล้วเหมือนกันเอาแบบที่เอาออกไปนี่ออกไปไหนเอาออกไปลงกล่องสุ่มนะคะเพื่อนๆคือนินจะมีการแบบว่าแบ่งปันเสื้อผ้าทุกแบบประมาณสิ้นเดือนละครั้ง2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าที่แบบยังสภาพใหม่ใส่แบบครั้ง2 ครั้งใส่ถ่ายรูปเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วนินก็ไม่ได้ใส่อีกก็จะส่งให้เพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบสไตล์เดียวกับนินดูบิกินี่คือเยอะมากขอไม่พับค่อยไปพับแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือแบบยัดลงไปเลยแล้วกันนี่คิดว่าแค่กระเป๋าใบนี้ใบเดียวก็แน่นเอียดแล้วไม่สามารถใส่อะไรเพิ่มได้นอกจากบิกินี่คิดว่าพอไหมจะพอหรือไม่จะพอหรือเปล่าโอ้ยเยอะมากผู้หญิงอะไรทำไมมีบิกินี่เยอะขนาดนี้นี่ขนาดแบบขายออกทุกเดือนเลยนะทุกคนแบบตัวไหนเราใส่แล้วก็ถ่ายรูปแล้วไม่อยากใส่ซ้ำแล้วก็ขายไปหมดเลยก็ยังเยอะอยู่คุณพระไม่พอว่ะไม่มีทางพอฉันจะลองแบบยัดชีลดูดีๆกระเป๋าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือของ Rip Curl นะคะรอเรือชัดเจนเวอร์ปรากฏว่าพอค่ะทุกคนกระเป๋าใบนี้จุดีเหมือนกันนะของพูดไปแล้วของแบรนด์ Rip Curl แล้วเสื้อผ้านินก็ว่านินสกรีนออกไปเยอะแล้วนะทุกคนก็คือแบบยังแน่นอยู่เลยต่อไปเป็นชุดชั้นในนะคะนินไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถยัดทั้งหมดในถุงนี้ได้ไหมเรามาดูกันเป็นอีกคนที่แบบมีชุดชั้นในเยอะมากคือแบบแน่นตรงนี้เลยเหมือนจะไม่พอ
เลยคนเดี๋ยวเราต้องมีเยอะเลยขนาดนี้ต่อไปนะคะก็คือเป็นกระเป๋าถือต่างๆนินลืมไปเลยว่าตอนเนี้ยนินใส่บราตัวเดียวอยู่นะคะหลายคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่สุภาพแต่แบบขอโทษจริงๆมันร้อนแล้วเราอยู่บ้านไงเราแต่งตัวแบบนี้จริงๆทุกคนก็เห็นนินใส่บิกินี่อะไรกันแล้วเนาะคงจะแบบชินละกระเป๋าต่างๆกระเป๋าราคาที่แบบค่อนข้างสูงก็เราเก็บออกก่อนเลยนะคะของมีค่าอย่างเงี้ยทางบริษัทกู๊ดมูฟจะบอกว่าให้เราเก็บออกก่อนเลยเพราะว่าถ้าสมมติเสียหายหรืออะไรเงี้ยทางบริษัทจะไม่รับผิดชอบนะคะมันอยู่ในสัญญาเลย Finally นะคะเราก็อยู่ในคอนโดใหม่แล้วดอลลี่กล้องไป1 แมทนินชอบแบบความรู้สึกที่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องใหม่นะคะมันเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างดูคลีนสะอาด energy ดีนะคะก็จริงๆนินว่ามันก็เป็นข้อดีนะของการแบบย้ายที่อยู่บ่อยๆเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราแบบทำงานสาย YouTube แล้วเราก็ต้องการแบบการ refresh energy หรือ refresh ความคิดใหม่ๆนะก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อคอนโดจริงจังหรือซื้อบ้านหรือตัดสินใจอยู่กับที่ไหนที่มันจริงจังซึ่งเรายังไม่แน่ใจในตัวเองนะคะก็ย้ายคอนโดไปเรื่อยๆเมื่อหมดคอนแทคไปก่อนเนาะซึ่งห้องนี้ก็คือแบบแฮปปี้มากแสงเข้าเยอะมากนะคะกระจกใหญ่มากดูสิหน้าตาดิฉันผ่องใสไม่มืดมนเหมือนคอนโดเก่าแล้วแต่คอนโดใหม่ที่เนี่ยก็คือหันไปทางทิศตะวันออกนะคะทุกคนนี่ไม่ได้ห้องทิศตะวันตกเพราะว่าห้องของเจ้าของห้องอ่ะเขามีผู้เช่าเต็มหมดแล้วนะคะนินตัดสินใจช้าไปหน่อยก็เลยได้ห้องเป็นทิศตะวันออกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแสงสว่างแล้วก็ห้องโล่งกว้างมากๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดอันนี้ก็คือเป็นทางเข้าเลยทุกคนจากประตูเดินเข้ามานะคะแล้วก็มีตู้เก็บรองเท้าซึ่งนินชอบมากที่เฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยค่อนข้างคลีนนะคะสีสันไม่ฉูดฉาดแล้วก็ make sense ไม่กินพื้นที่เนาะเนี่ยก็จะมีตู้แบบ2 บานเลยเว้ยแล้วก็ชั้นวางรองเท้าเยอะมากคือดีกว่าคอนโดเก่าสุดๆพอหันมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่นั่ง living room แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะซึ่งเราสามารถแบบปิด partition ตรงนี้ได้หรือเปิดออกก็ได้หรือจะทำเป็นห้องอะไรก็ได้คือนินขอทางเจ้าของห้องว่านินอยากได้ห้องเปล่าเพราะว่าอยากเอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่เองแล้วก็ควบคุมเฟอร์นิเจอร์เองนะคะตรงนั้นก็คือเป็นห้องน้ำอีก1 ห้องแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวน่ารักมากครัวสีขาวๆคลีนชอบมากนะคะแล้วก็มีเตาอบด้วยซึ่งนิกชอบมากนะคะด้วยความที่ชีเป็นชาวต่างชาติอะการได้เห็นเตาอบก็เหมือนที่คนไทยได้เห็นครกประมาณนั้นเลยเพราะว่าชีชอบใช้เตาอบทำกับข้าวมากข้างบนก็คือมีไมโครเวฟนะคะมีตู้เก็บของสวยงามอยากให้ห้องมันอยู่แบบนี้ตลอดไปอะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวของนินมาก็คือจะต้องเละแน่นอนนะคะวิวคุ้นๆป้าถ้าสมมติติดตามพี่เนิร์ดแล้วก็พี่จีดนะคะเราก็อยู่คอนโดเดียวกัน วิวเดียวกันเลยตอนนี้ห้องนี้โอ้น่ารักอ่ะคือตอนแรกจริงๆนินอยากได้กำแพงเป็นสีขาวเว้ยคุณเจ้าของห้องอ่ะเขาติดวอลเปเปอร์ไปแล้วเอาออกไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยสีก็ยังแบบนูโตรอยู่ไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะแล้วก็นินขอไม่เอาเตียงขอเป็นแบบเอาแค่เบาะพอนะคะมาดูแสงน่ารักปะมีความแบบแสงรำไรสัดส่องเข้ามาชอบมากนี่คือแสงที่บล็อกเกอร์ต้องการนะคะแล้วเขาก็ให้ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆมา2 ตู้แบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนั้นก็แพลนว่าจะวางทีวีนะคะแค่เห็นกำแพงสีขาวประตูสีขาวก็คือแฮปปี้ชื่นใจละมาดูในห้องน้ำกันบ้างนะคะก็เป็น rain shower ห้องน้ำสวยกว่าห้องน้ำเก่าเยอะมากตรงนี้มีอ่างอาบน้ำฉันเป็นคนชอบแช่อ่างมากอ่างสวยเป็นหินอ่อนนะคะตรงนี้ก็คือเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็นินชอบตรงนี้มากด้านนี้เป็นตู้ซ่อนของเหมาะที่สุดเพราะนินเป็นคนของเยอะมากแล้วเราต้องการตู้อะไรเงี้ยไว้ซ่อนสิ่งของนะคะข
คอนโดเก่าไม่มีคอนโดใหม่มีทุกอย่างที่ฉันต้องการมาดูในส่วนของห้องโซนที่2นะคะนี่กำลังคิดว่าจริงๆห้องนี้หรือว่าเราจะทำห้องนี้เป็นห้องนอนดีวะแล้วเอาห้องนั้นไว้เป็นห้องทำงานเพราะว่ามันกว้างมากเว้ยแล้วปกติเวลาเรานอนเราก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนอนอะไม่จำเป็นต้องการกว้างขวางอะไรขนาดนั้นแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า2ตู้อยู่ตรงนี้ดีสวยโล่งโจ้งชอบมากระเบียงแสงเข้าเวอร์ตากผ้าน่าจะแห้งสุดๆห้องซักผ้านะคะก็สามารถเก็บของได้ด้วยชอบมากมีชั้นวางของข้างบนมื้อแรกของการย้ายเข้าคอนโดใหม่นะคะก็คือข้าวเหนียวตับปิ้งและหมูปิ้งที่ซื้อจากข้างคอนโดเก่าร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะแล้วเขาให้เจ้าแบบเองด้วยฉันจะต้องคิดถึงตลาดข้างคอนโดมากๆแน่เพราะว่าชอบตลาดข้างคอนโดมากมีผักสดมีแบบอาหารแบบบ้านๆสุดๆหมูปิ้งไม้ละ5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยYou should quit producing. They say, "Lil' number, where you been at? I'm just passing the breeze. I've been running up a check, that's why these bitches on me. I've been coolin' laying low, but I'm not taking the seat. But just know a nigga back in this time I won't leave. I've been running, gotta take me your bag. I got hundreds on my neck and I got shoes on my ass. วันนี้นะคะเป็นวันที่นินย้ายของเข้าอย่างเป็นทางการซึ่งตอนนี้ก็คือทางพี่กูดมูมนะคะกำลัง on the way จากคอนโดเก่ามาที่คอนโดใหม่นะคะซึ่งแบบของนินเยอะมากทุกคนแล้วนินน่ะไม่อยากให้ของเก่ามาลบที่ห้องใหม่แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมาจัดแจงกันอีกทีว่าน้องคนไหนจะได้อยู่น้องคนไหนจะได้ไปเป็นการออดิชั่นเป็นการคัดนักแสดงรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้นินก็คัดของออกไปเยอะมากๆแล้วนะทุกคนแบบเป็นถุงขยะแบบหลายถุงเลยอะก็ยังของเยอะอยู่เห็นแล้วตกใจมากๆตอนที่พี่ๆเขาแบบยัดของใส่กล่องแล้วกล่องมันเยอะมากนั่นแหละก็มาดูกันว่าเราจะสามารถทำตัวมินิมอลได้ไหมในห้องนี้กลัวห้องสวยๆจะหายไปแล้วจะกลายเป็นห้องรกเหมือนเดิมนะคะก็จะพยายามควบคุมของตัวเอง You say I'm lacking, nigga, try me, shoot you on your shorty. I'm cooking up in the lab like I'm Rick and Morty. 40 papa, hit a monster, turn your brain to pasta. Hit a opera, dread swinging just like I'm a roster. Smoking ganja and I'm suited, walking in my Pradas. Any nigga touch my gangster, nigga, I'm a popper. And we ain't throwing hands with you fuck niggas. It's when I'm top up in that chamber, better duck, nigga. Niggas dissing on Lil Valley, he get slumped, nigga. We shoot his body, then we lay him in that trunk, nigga. No bitch, that's on my life. I won't never fold a nigga speaking on Lil Play with it, and that nigga gotta go. I'm really smart, but I can fight, but I'ma steal up that pole. ใส่กำไรและกำไรที่ต่อยใส่คือแม่ใส่แหวนให้น้องแล้วก็ทำผมแล้วก็ติดมงกุฎแม่เสียหายไม่อยากให้ทำ นินยังไม่ได้ทำ Rock Room Tour ให้เพื่อนดูดีๆนะคะเพราะว่าเรายังจัดห้องไม่เสร็จคือห้องด้านนอกเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือแค่แบบในห้องนอนก็เลยอยากจะแบบจัดห้องนอนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทำ Room Tour ดีๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนินทำน้ำพริกอ่องไว้ตั้งแต่เช้าก็เลยกินน้ำพริกอ่องอยากกินแล้วไม่เจอเจ้าอร่อยก็เลยต้องทำกินเองอร่อยมาก